เบียร์สรณัฐเปิดประวัติไม่ธรรมดาเป็นน้องชายฟุกเกิร์กพลเหตุผลที่หายจากหน้าจอนับเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิงเมื่อมีรายงานว่าอดีตนักแสดงหนุ่มเบียร์สรณัฐมัชยวานิชน้องชายของฟุกเกิร์กพลได้เสียชีวิตโดยมีคนในวงการบันเทิงได้โพสต์อาลัยการจากไปของเบียร์สรณัฐหลายๆคนจำกันได้ในบทบาทของอาเล้งจากซิทคอมเรื่องเฮงๆๆเพราะมีข่าวค่อนข้างมากทำให้เจ้าตัวค่อยๆเงียบหายจากหน้าจอและผันตัวเป็นนักดนตรีและโปรดิวเซอร์ของเพลงคายสัมเมอร์ซันเรคคอร์ดสรณัฐเสียชีวิตด้วยอายุ37ปีด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลันเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตโดยอาจอมสัมพันธภาพอดีตนักแสดงที่ผันตัวมาเล่นการเมืองรีโพสต์ข้อความอาลัยผ่านเฟซบุ๊กระบุทราบข่าวเพราะแฟนของหนุ่มเบียร์ได้โพสต์ข้อความแจ้งไว้ก่อนหน้านี้เบียร์เพิ่งลงรูปเฉลิมฉลองในไอจีส่วนตัวในระหว่างร่วมงานแต่งฟุกพี่ชายที่เพิ่งเข้าพิธีวิวากับนาตาลีไปเมื่อวันที่2เมษายน2567เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขระหว่างน้องกับพี่ชายและพี่สะใภ้ทางนี้ร่างของเบียร์สรณัฐจะพีพิธีสวดอภิธรรมณสารารับรองณเมรุวัดบางพูนอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี 8-90 เมษายน2567ซึ่งในวันที่8พิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรมพิธีสาปนกิจวันที่11เมษายนเวลา 16:09 น.ณเมรุวัดบางพูน